สวัสดีค่ะวันนี้มาสอนทำดอกมงกุฎจักรพรรดินะคะแบบโคมไฟขั้นตอนเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เราจัดดอกแล้วนะคะก็ให้เราดัดใบนะคะให้ดูพริ้วให้ดูสวยงามตามความชอบได้เลยนะคะการจัดพุ่มดอกนะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มพุ่มได้ตามความต้องการนะคะแล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนนะคะว่าชอบแบบไหนนะคะส่วนใบนะคะเราก็สามารถทำเพิ่มได้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการเรียนดอกไม้โคมไฟนะคะก็สามารถที่จะลงคอร์สเรียนได้นะคะหลังเรียนจบนะคะก็สามารถที่จะทำงานส่งเพื่อหารายได้เสริมได้นะคะหรือว่าหน่วยงานไหนต้องการที่จะให้ไปสอนนอกสถานที่นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปกันด้วยละกันนะคะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง My World Channel และกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปต่อไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ